แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ป้ออยู่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะใช่แล้วก็คุ้นเคยกับคนแถวนี้เลยคือพื้นที่เนี่ยจริงๆซอยเนี่ยเป็นซอยที่น่าจะเรียกว่าดั้งเดิม คนซื้อบ้านยุคแรกก็ยังอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เจ้าของบ้านหลายๆหลังก็คือรู้จักตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่รู้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างเงี้ยค่ะก็คุ้นเคยกันดีแล้วเราเป้าก็คืออยู่เนี่ยมันตั้งแต่เด็กแล้วก็พบว่าตอนที่เราอยู่มันก็จะมีข้อจำกัดของการที่มันเป็นอาคารที่มันเป็นอาคารทาวน์เฮาส์แบบเนี้ยเนื่องจากนั่นจะมันหน้าแคบ4 เมตรแล้วมันลึกมากซึ่งอันนี้เป็นจะลึกประมาณเกือบ20 เมตรทั้งตัวพื้นที่นะคะมันเลยทำให้ตรงกลางบ้านเนี่ยมันมืดซึ่งตอนเราอยู่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบความรู้สึกนี้เลยเวลาจะเดินไปตรงกลางบ้านทีไรเราต้องมาหาไฟเปิดอะไรอย่างเงี้ยหรือจะขึ้นไปข้างบนทีไรอย่างเงี้ยมันจะมืดตลอดพอเราจะทำอาคารนี้ขึ้นมาเราก็เลยคิดว่าเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้โดยที่ให้ทำยังไงให้มันสามารถมีแสงธรรมชาติเข้ามาในอาคารได้มากที่สุดโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งรื้อหลังคาเอาช่องแสงจากหลังคาอะไรเงี้ยเราไม่อยากจะให้มันมีการ maintenance ในตรงนั้นแล้วก็อย่างที่2ก็คือเรื่องของการที่มันเป็นโฮมออฟฟิศคือมันมีทั้งบ้านแล้วก็ที่ทำงานซึ่งที่ทำงานก็มีน้องพนักงานอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้การเรียกว่าใช้ชีวิตส่วนตัวกับชีวิตการทำงานเนี่ยมันมีการแบ่งแยกกันได้โดยที่มันไม่ได้รบกวนสามารถอยู่ได้เป็นสัดส่วนนี่ก็เป็นโจทย์สำคัญแต่ว่าทีนี้ในด้วยพื้นที่ที่ป้าบอกคือหน้ากว้าง4 เมตรแล้วก็ลึกเข้าไป20 เมตรจริงๆแค่จะอยู่เป็นบ้านอย่างเดียวเนี่ยพื้นที่ก็อาจจะแบบมันลำบากนิดนึงนะเพราะทีนี้มันต้องมาแชร์กันด้วยโจทย์พอเราเริ่มลงมือจะดีไซน์แล้วแล้วเราแก้ปัญหาที่เราเจอยังไงทั้ง2 อย่างเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าทางเข้ามันมาจากตรงไหนเราเริ่มจริงๆทุกโปรเจกต์ทุกงานทุกโครงการที่เราออกแบบเราจะดูจากคำว่าเราเรียกคำว่า approach ก็คือการเข้าถึงพอเข้าถึงคนที่เข้ามาในพื้นที่แรกเนี่ยก็ต้องเป็นส่วนที่เป็นออฟฟิศเราอยากให้ความรู้สึกในการเข้าถึงของโซนออฟฟิศเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แล้วเราก็ค่อยมาดูว่าเราจะแบ่งพื้นที่การใช้งานของตัวบ้านยังไงให้มันสามารถแชร์กับบางพื้นที่กับส่วนออฟฟิศได้อย่างส่วนมันจะมีส่วนทานข้าวเนี่ยที่น้องในออฟฟิศก็สามารถไปใช้งานได้ตอนที่เขามันทำงานในเวลาทำงานครับอีกอย่างนึงที่พี่เห็นคืออย่างภายนอกถ้าเราไม่นับตัวส่วนของรั้วหรือว่าผนังที่กั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวฟอร์มของบ้านเองหลังคาอะไรนี้มันยังคงแบบเดิมเลยนะแต่แค่มีการทาสีใหม่อันนี้คือเป็นอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจที่อยากจะให้มันกลมกลืนกับโดยรอบหรือเปล่าใช่ก็ไม่อยากให้คนในละแวกนี้เขารู้สึกว่าบ้านเราแปลกแยกกว่าชาวบ้านกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอีกโจทย์หนึ่งเราก็เลยตั้งไว้ว่าเราไม่อยากให้เกิดการรื้ออาคารทั้งหมดคือยังอยากให้มีภาพบางส่วนที่มันเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนี้อยู่ครับอีกอย่างหนึ่งที่สงสัยก็คือปกติแล้วด้านหน้าเนี่ยที่เรามองเห็นเขาก็จะต้องเป็นที่จอดรถนะหรืออย่างเนี้ยมีพื้นที่ปลูกกระถางต้นไม้ตากผ้าอะไรบ้างอันนี้เป็นออฟฟิศด้วยแล้วเราจอดรถยังไงก็จริงๆเราดูคอนดิชันเราก่อนเราดูว่าเงื่อนไขเราก็คือเรามีบ้านพ่อแม่อยู่ข้างๆแล้วก็ใช้รถคันเดียวกันเราก็เลยคิดว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีที่จอดรถที่มันอยู่หน้าอาคารส่วนน้องๆที่มาทำงานก็เขาก็จะส่วนที่เป็นpublic transportation มาที่นี่เป็นการเดินทางโดยรถสาธารณะมาแต่สุดท้ายก็คืออยู่ที่การใช้งานแล้วก็คือแบบrequirement ความต้องการของเราจริงๆนะว่าเราต้องการใช้มันจำเป็นไหมในพื้นที่สำหรับการจอดรถอะไรแบบนี้ใช่แล้วเราก็คิดว่าคือพอเราตัดที่จอดรถตรงส่วนออฟฟิศออกไปมันเลยทำให้การเข้าถึงอาคารมันมีเรื่องราวมากกว่าที่จะมาเจอที่จอดรถแล้วเข้าอาคารเลยซึ่งก็ต้องบอกว่ามันแตกต่างมากจริงๆแต่ว่าแตกต่างยังไงเดี๋ยวให้ป้าพาเข้าไปดูกันนะครับสำหรับสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับใครที่อยากจะรีโนเวทห้องกั้นห้องรับปีใหม่เนี่ยนะครับวันนี้ผมมีระบบผนังที่ทำให้คุณสามารถกั้นห้องได้เสร็จภายในเวลา3 วันเท่านั้นนะโดยที่คุณไม่ต้องย้ายออกไปไหนเลยครับ
ใครที่เล็งๆไว้นะว่าอยากจะแบบทำมุมทำงานแบบ work from home ที่บ้านหรือแบบน้องคนไหนที่เคยเรียนออนไลน์มาแล้วก็พ่อแม่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำมุมสำหรับน้องๆแบบจริงจังแล้วหรือแม้กระทั่งทำมุมให้คุณพ่อคุณแม่เองก็ตามนะครับนี่คือระบบผนังที่เรียกว่า Solid Wall V2 รุ่นใหม่จากยิปซัมตาช้างครับระบบผนัง Solid Wall V2 เนี่ยนะครับข้อดีของเขาเลยก็คือมันเป็นระบบที่ติดตั้งได้สะดวกรวดเร็วกว่างานผนังก่อฉาบทั่วไปนะครับที่สำคัญก็คือระหว่างที่ทำไปเนี่ยจะไม่มีฝุ่นเลยนะครับเรียกว่าเราสามารถจะทำไปแล้วก็อยู่ไปได้เลยครับซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีที่ทำให้การทำงานเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนเราคอนโทรลมันง่ายๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับทีนี้อยากให้ทุกคนมาดูตัว mock up นิดนึงนะครับจะได้เข้าใจตัวโครงสร้างของเขาจริงๆแล้วตัวระบบผนังของเขาเนี่ยมันก็จะมีตัวแผ่นยิปซัมบอร์ดนะครับที่ความหนา22มิลลิเมตรนะครับและตัวแผ่นยิปซัมนี้เนี่ยขนาดจริงๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่1.20 เมตรคูณ2.40 เมตรนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ40กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับทีนี้เวลาเขาติดตั้งเนี่ยมันจะมีตัวโครงข้าวเหล็กโปรวอลตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะยิงตัวแผ่นยิปซัมบอร์ดเนี่ยประกบหน้าหลัง2ฝั่งทำให้ความหนารวมของตัวระบบผนังเนี่ยจะอยู่ที่94มิลลิเมตรครับถ้าเราจะใส่วงกบไม้หรืออลูมิเนียมเนี่ยก็สามารถทำช่องประตูหน้าต่างได้เลยนะครับหลังจากที่ยิงแผ่นประกบโครงเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการฉาบปิดรอยต่อแผ่นแล้วก็หัวสกรูนะครับแล้วก็ฟินิชชิ่งได้เลยเราจะทาสีหรือว่าติดวอลเปเปอร์ก็ได้ครับผนังยิปซัมบอร์ดเนี่ยมันจะเรียบกริบเลยนะครับและเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของรอยแตกร้าวเลยเวลาที่เราเคาะเนี่ยนะครับก็จะสัมผัสได้ว่ามันมีความแน่นทึบแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับถ้าอยากจะแขวนของหนักๆเนี่ยก็แขวนได้มากสุดคือ20กิโลกรัมต่อจุดนะครับโดยใช้พุกอิฐมวลเบาครับคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถจะทนไฟได้ในระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการกันเสียงเนี่ยกันได้43เดซิเบลนะครับถ้าอยากจะทำเป็นห้องประชุมหรือว่าห้องเรียนออนไลน์เนี่ยเสียงภายนอกก็ไม่เข้าไปรบกวนแน่นอนและเขาก็ยังมีรุ่นพิเศษด้วยนะครับที่สามารถจะกันเสียงได้เพิ่มเติมเช่นถ้าเกิดเราอยากจะทำเป็นห้องคาราโอเกะหรือว่าห้องโฮมเธียเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้เลยเขาจะมีการใส่ฉนวนเพิ่มให้ครับผมว่าระบบผนัง Solid Wall V2 เนี่ยช่วยให้การต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับอยากจะกั้นห้องอยากจะต่อเติมบ้านจุดไหนก็สามารถทำได้เลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องวางบนแนวคานนะครับและที่สำคัญก็คือถ้าเกิดวันไหนคุณอยากจะรื้อถอนเนี่ยก็สามารถทำได้เลยเพราะว่าไม่มีผลต่อโครงสร้างครับทีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะกั้นห้องให้ตัวเองเป็นมุมทำงานนะกั้นห้องให้เด็กเล็กกั้นห้องให้ผู้สูงอายุก็สามารถทำได้เลยนะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้กับบ้านของคุณนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการเพิ่มฟังก์ชันภายในบ้านให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะครับเชิญเลยค่ะจากบ้านโดยข้างๆที่เราเห็นนะจริงๆมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยแต่อันนี้ป้อก็ทำผนังกั้นซึ่งจริงๆมันก็จะเป็นผนัง1ตอนแล้วก็2ตอนแล้วก็มีตรงนี้อีก1เป็น3ตอนใช่ซึ่งมันก็ทำให้สเปซมันเป็นทางเดินมาอย่างนี้เลยแล้วก็เปิดออกก็เมื่อกี้ที่เล่าเรื่องว่าเราจะคิดถึงเรื่อง approach การเข้าถึงอาคารเราก็ดูว่าในข้อจำกัดที่จอดรถเดิมเนี่ยจะทำยังไงให้มันมีการเข้าถึงอาคารที่ไม่ได้แบบเข้ามาแล้วถึงเลยก็เราก็ใช้ผนังที่เป็นตัวแทนของผนังรั้วเนี่ยกลายเป็นผนังกั้นสเปซให้เราแทนจากที่ถ้าเป็นรั้วทั่วไปเขาก็จะเป็นปึ้งเดียวจบอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็แยกตอนผนังรั้วออกมาเพื่อให้คนเวลาเข้าเขาสามารถเดินลัดเลาะเหมือนเดินลัดเลาะก่อนเดินดูรั้วเราก่อนแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาในตัวคอร์ทยาร์ดข้างหน้าครับแล้วทำไมถึงออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้จะเห็นว่ามันมีส่วนโค้งมีช่องว่างนะมีความสูงต่ำที่แตกต่างกันรวมถึงสีแล้วก็ texture ด้วยนะจริงๆต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนใช่นี่เราเอา mock up มาวางให้ดูเราใช้วิธีการคิดแบบโมดูลคือจริงๆมันเหมือนอิฐเลยคือวิธีการทำนะคะเราก็จะดูว่าทำยังไงให้ช่างสามารถติดตั้งได้แล้วเขาสามารถทำเองได้ตอนแรกเนี่ยเราก็เริ่มจากการคิดว่าถ้ามันมีทั้งหมด3ยูนิตโดยที่เป็นก้อนอิฐเนี่ยเหมือนคล้ายๆก้อนอิฐ3ยูนิตแต่จริงๆในแต่ละยูนิตก็คือเกิดจากท่อเหล็กที่เป็นท่อกลมๆแล้วโดนผ่าครึ่งแล้วครึ่งหนึ่งเราก็ไว้ข้างหน้าอีกครึ่งหนึ่งเราก็ไว้ด้านหลังแล้วเราก็สลับขนาดท่อที่มีทั้งหมด5ท่ออันนี้คือยูนิตที่1เราก็สลับขนาดท่อมันก็เกิดแพทเทิร์นที่เรียกว่าแรนดอมเกิดขึ้นใน1ยูนิตนี้
คือถ้าเราดูจากด้านบนก็จะเห็นว่าท่อมีหลายขนาดนะอย่างที่ป้าบอกแล้วก็หันหลังผ่าครึ่งแล้วหันหลังมาชนกันใช่เดี๋ยวต้องดูแบบนี้ก็จะเห็นชัดขึ้น นี่คือเป็นท่อเล็กหน่อยนี่ท่อใหญ่นี่กันเล็กสุดอะไรอย่างนี้นะซึ่งมี5ขนาดด้วยกันใช่มี5ขนาดแล้วก็อันนี้คือยูนิตที่1แล้วก็ยูนิตที่2กับยูนิตที่3อันนี้คือยูนิตเดียวกันนะแต่ว่าเรากลับด้านมันทำให้ดูเหมือนคนละยูนิตก็อันนี้ก็เลยเป็นวิธีจริงเป็นวิธีการคิดงานเรียกว่าเกือบทุกงานของแพทเทิร์นอาคารแพทเทิร์นฟาซาดต่างๆที่เราทำอะค่ะก็จะใช้ตัวยูนิตเป็นตัวกำหนดแล้วในขณะเดียวกันในทั้งยูนิตเนี้ยมันก็สามารถกลับด้านกลับหัวหมุนไปหมุนมาจาก3มันก็สามารถออกมากลายเป็น12ได้แล้วพอมันเอามาประกอบรวมกันอะมันก็เลยเกิดความเป็นแรนดอมเกิดขึ้นจริงๆแล้วไอเนี้ยมันก็คือ2ยูนิตเขาเอามาต่อกันรวมเป็นอันเดียวแล้วก็ในเรื่องของผนังท่อเนี่ยเราก็จะมีดูว่านอกจากมันจะช่วยทำสเปซสร้างสเปซใหม่ให้เราแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของลมที่เราอยากให้ลมเข้ามาในอาคารก็จะเห็นว่าจะมีช่องเปิดต่างๆแล้วก็กรองแสงซึ่งด้านนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกที่แสงก็ยังเข้ามาได้ในขณะเดียวกันถ้าเรานั่งอยู่ในออฟฟิศด้านที่ทำงานด้านในเราก็ยังมองออกมาข้างนอกเห็นแล้วจริงๆแล้วการที่แพทเทิร์นมันเป็นโค้งๆแบบนี้มันมีเรื่องของการเชื่อมโยงไปกับเพื่อนบ้านหรืออะไรใดๆไหมหรือว่าจริงๆคือเหมือนทำไมถึงไม่เป็นแบบซิกแซกฟันปลาหรือเป็นไม้หรือเป็นอะไรใดๆอย่างเงี้ยครับมีค่ะก็ช่วงแรกที่เรากลับมาเมืองไทยเนี่ยเราก็เดินดูหมู่บ้านเดินดูอาคารทั้งหมดในหมู่บ้านเนี้ยรอบๆแล้วเราก็พบว่าทุกหลังเขาใช้รั้วเหล็กเนาะเขาใช้รั้วที่เป็นวัสดุที่เป็นเหล็กบางคนอาจจะเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมอะไรก็แล้วแต่ไงแต่ว่าหลักๆส่วนใหญ่จะเป็นรั้วเหล็กเพราะมันอาจจะหาง่ายราคาถูกแต่ว่าสิ่งที่เราพบเนี่ยกลับพบว่าเหล็กที่ทุกคนเอามาใช้เราไม่ได้เห็นความงามของท่อมันอะของตัวเหล็กก็คือทุกคนก็อาจใช้เหล็กที่เป็นท่อหรือเหล็กกล่องที่เราเห็นเฉพาะด้านนอกของมันแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็นส่วนที่เราคิดว่ามันมีความน่าสนใจในเรื่องของแสงเงาที่เกิดขึ้นแต่กลับไม่มีใครลองเอามาใช้ว่าถ้าเราผ่าท่อแล้วเราเห็นเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วการทำ texture ตรงนี้ที่มันมีแบบความขรุขระเนี่ยกับสีเทาเนี่ยมันทำไมถึงต้องเป็นอย่างเงี้ยมันจริงๆเริ่มระหว่างทางอันเนี้ยคือตอนเราออกแบบเรายังไม่ได้ลงในรายละเอียดว่ามันจะต้องเป็น texture กับสีอย่างนี้หรือเปล่าแต่คือเราก็แพลนไว้ละแต่ว่าพอเราเริ่มไปทำ mock up ใช่เราก็เห็นความแตกต่างเลยบางอันก็ขรุขระมากเลยนะก็คือเนื่องจากเราอยากให้ลักษณะ feeling แบบความรู้สึกของคนที่เห็นรั้วเนี้ยเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นท่อเหล็กเราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้คนที่มารู้สึกตัวผนังรั้วเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นในความเป็นท่อเหล็กเราก็ลองวิธีการโดยการใช้ texture paint ที่จะมีการเทสว่าอยากให้ texture paint อันเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นดินเกิดขึ้นในท่อเหล็กแล้วเราก็พบว่าพอเราเทส texture ต่างๆแล้วก็ไปจนถึงเทสสีที่เราเอาสีมาเลือกมาดูเนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาเป็นตัวที่ติดตั้งจริงตัวเนี้ยคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันคือไม่แบบเดาไม่ออกเดาไม่ได้ว่ามันคือท่อเหล็กแล้วก็ในขณะเดียวกันสีกับ texture ที่เกิดขึ้นมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนดินกับธรรมชาติของพื้นที่จริงมันก็ซ้อนหลายชั้นนะ เหมือนจริงๆเราผ่ามาตอนแรกเห็นแบบเนื้อในของเหล็กแต่ว่ามันก็มีอีกหลายความคิดที่มันเข้ามาผสมผสานเพิ่มเติมไปใช้คำว่าเหมือนมันก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันนะแล้วมันก็ชวนให้เกิดการตั้งคำถามต่อไปใช่มันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างทางแล้วมันเกิดการ improvise เกิดขึ้นเพื่อที่ก่อนที่จะสรุปออกมาเป็นแบบสุดท้ายอันเนี้ยครับแต่ก็ถือว่าโอเคละเราเห็นว่าตัวผนังที่มันแบ่งกั้นสเปซตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้พื้นที่ approach การเข้าถึงตัวบ้านมันมีความรู้สึกที่แตกต่างไปนะแล้วก็ยิ่งพื้นตรงนี้ก็เป็นหินด้วยเวลาเดินสัมผัสต่างๆได้ยินเสียงมันก็สร้างความรู้สึกจริงๆทั้งกับ
ป้อเองที่เป็นคนอยู่อาศัยแล้วก็ทั้งน้องๆที่เขาเป็นพนักงานด้วยนะแล้วพอเรามาถึงตรงนี้เราเห็นต้นไม้ต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านตรงนี้มีอยู่ต้นเดียวอันนี้คือต้นอะไรนะต้นพะยุงอ๋อทำไมถึงเลือกเป็นต้นนี้ชอบฟอร์มเราเคยไปดูงานของสถาปนิกไทยเนี่ยแหละแล้วก็เราก็รู้สึกว่าต้นไม้ต้นนี้มันดูมีฟอร์มที่ลำของมันกับกิ่งเนี่ยมันเหมือนจริงๆมันอารมณ์คล้ายโมเดลที่เราตัดเลยอ่ะคือกิ่งมันไปแผ่ข้างบนแล้วก็เห็นลำต้นชัดชื่อมันก็ดูมีความหมายดีพยุงขึ้นมาอย่างเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวตรงนี้ให้ป้าพาเข้าไปดูด้านในกันครับเข้ามาภายในแล้วนะฮะจากด้านนอกที่มันก็เป็นทาวน์โฮมทั่วไปที่เราเคยเห็นแหละพอเข้ามาภายในเนี่ยมันมีการดีไซน์สเปซใหม่แล้วมันก็เปลี่ยนความรู้สึกเป็นบรรยากาศไปเลยถ้าให้ป้อเล่าว่าแบบ before ก่อนหน้าบ้านหน้าตาเป็นยังไงมีการแบ่งพื้นที่ยังไงแล้วเราเปลี่ยนผนังกั้นเอาผนังออกกั้นผนังใหม่อะไรยังไงบ้างนะเรียกว่าเปลี่ยนไปข้างในถ้าพูดถึงข้างในอาคารแต่เดิมเนี่ยคือป้อซื้อเป็นเรียกว่ามือที่สองแล้วก็เราก็ซื้อไว้เราก็ปล่อยให้คนเช่าโดยที่เราไม่ได้มาดูแลอะไรมันเนาะพอเราเริ่มกลับเข้ามาที่จะมาปรับปรุงเนี่ยเราก็พบว่าพื้นที่ด้านในเนี่ยมันมีการกั้นผนังที่ไม่ได้เหมาะสมกับการใช้งานของเราแล้วก็ข้างในเนี่ยเราก็รื้อผนังออกทั้งหมดที่เป็นผนังเดิมค่ะแล้วก็กั้นโซนให้เป็นโซนสัดส่วนเฉพาะของในส่วนที่เราต้องการอย่างเช่นโซนแรกอันเนี้ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนรับแขกที่นั่งประชุมน้องๆทำโมเดลอย่างเงี้ยค่ะมีลูกค้ามีอะไรมาก็นั่งบริเวณนี้ได้ใช่แล้วก็มีรูปภาพที่ปอได้มีโอกาสไปวาดให้กับประกอบหนังประกอบภาพยนตร์ค่ะอันนี้ต่างเรื่องอะไรฮะเดียกาลิเลโอหนีตามกาลิเลโอใช่นั้นที่ดูน่าจะเป็นภาพไฮไลท์ของหนังที่ทำให้นางเอกได้มีโอกาสทำงานต่อที่ยุโรปจริงๆตอนบรีฟที่ให้วาดที่ผู้กำกับบอกให้วาดรูปนี้ค่ะก็คือต้องการให้นางเอกวาดถึงบ้านค่ะบ้านแบบคิดถึงบ้านแต่ว่าต้องเป็นบ้านใช่แต่ว่าต้องเป็นบ้านที่เหมือนจะสร้างไม่ได้แต่สร้างได้อะไรทำนองนั้นแล้วเราก็วาดออกมาแล้วก็ได้ไปประกอบหนังแล้วก็จริงๆไอ้คำว่าเหมือนจะสร้างไม่ได้แต่สร้างได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผลงานของเราในตอนนี้ Has Design and Research เนี่ยที่น่าจะเรียกว่าทุกโครงการเลยที่คนจะอาจจะคิดว่ามันสร้างได้ยังไงมันทำได้ยังไงแต่มันก็ทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนยึดเอาเป็นหนึ่งในแนวคิดการทำงานของเราเหมือนกันใช่อันนี้ก็เป็นโซนแรกแล้วก็พอเข้ามาตรงนี้สิ่งที่เราเก็บไว้ของอาคารเนี้ยคือบันไดเดิมแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดแล้วก็ฟาสาดข้างนอกตัวผนังข้างนอกอันนี้เป็นตัวส่วนที่เป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำใต้บันไดซึ่งตำแหน่งมันก็เหมาะเจาะก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาที่กับมาทำงานอะไรเงี้ยก็เข้ามาล้างมือก่อนแล้วก็ค่อยไปนั่งที่ทำงานแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้โชว์รางวัลต่างๆที่ทางเราได้รับมาเห็นได้รางวัลเยอะเลยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องรางวัลนะป้า แล้วก็จะมีนิยสารที่เราได้มีส่วนร่วมในการทำนิยสารด้วยหรือว่ามีผลงานเราอยู่ในนิยสารเล่มนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช่การบาริโดเผื่อใครไม่เชื่อนะก็ไปดูได้แล้วก็เรื่องของวัสดุของตัวเฟอร์นิเจอร์ข้างในเนี่ยเราก็จะใช้เป็นไม้ทั้งหมดซึ่งใช่ซึ่งจริงๆถ้ามองมุมเนี้ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นไม้มันดูบางถ้ามองก็คือมันก็มีวิธีการเรียกว่าเฉือนไม้ที่ต่างไปจากเดิมเนี่ยค่ะคือถ้าเป็นคนเดินเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นแผ่นบางๆแต่พอเรามองตรงๆหรือมองหน้าหลังจะเห็นเลยว่ามันหนามันหนาแล้วมันก็ถูกเฉือนไปแล้วบางคนเราได้นึกว่าเป็นเหล็กจ
จริงๆตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คือมันก็เป็นทางยาวๆมาอย่างที่ป้าบอกคือ20 เมตรใช่ไหมลึกถ้าตัวอาคารจริงอ่ะ16 เมตรแต่ถ้าตัวพื้นที่ตัวไซส์อ่ะ20แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นคือมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นช่องลมเหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ดูจากพี่ป้อให้สัมภาษณ์ในรายการมาก็จะเห็นว่าตรงนั้นมีการเจาะช่องให้ทะลุไปด้านหลังแล้วก็ตอนเช้าที่พี่ขับรถมาพี่ก็เห็นพอดีเลยเห็นอันนี้มันห้องป้อแต่เป็นด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้แสดงว่าเราโชคดีพอดีป่ะที่แบบว่าตรงหลังเราพอดีที่ด้านหลังมันเปิดโล่งนะก็พอเรามาเรียกว่าเริ่มออกแบบก็เหมือนเมื่อกี้ที่บอกมันก็คือเป็นพื้นฐานว่าทิศทางลมแดดแสงอะไรเงี้ยซึ่งตำแหน่งอาคารเนี้ยมันเป็นเรียกว่าอยู่ระหว่างถนนด้านนึงเป็นถนนหมู่บ้านอีกข้างนึงเป็นถนนเมนถนนหลักค่ะเรียกว่าใช้ประโยชน์ของจุดเนี้ยที่ทำให้ตัวอาคารมันเกิดการโฟลว์ของลมเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าในส่วนที่เป็นออฟฟิศเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นโอเพนแปลนมันไม่จำเป็นต้องกั้นทึบมีอันนี้ช่องลมที่แบบว่าให้ลมมันผ่านเข้าไปได้เลยซึ่งจุดนี้ก็คือเป็นพื้นที่ชั้น 1เป็นจุดที่ป้อบอกว่าไม่เปิดแอร์เลยไม่มีแอร์เลยใช่แล้วพออยู่จริงอันนี้อยากรู้มากว่ามันอยู่ได้โอเคไหมเห็นบอกว่ามีคำนวณละเอียดเลยด้วยใช่ไหมใช่ก็คือมีอันนี้คือไม่ถึงกับคำนวณละเอียดหรอกแต่ว่ามันเป็นการเทสมากกว่าก็ตอนแรกเราก็คือกราฟบิตคอยน์กราฟบิตคอยน์ก็คือเส้นแดงเนี่ยมันคืออากาศภายนอกแล้วอันนี้เป็นตัวอากาศภายในเราใช้ตัววัดอุณหภูมินี่แหละแล้วอันนี้เป็นช่วง1 เดือนของช่วงเมษามีนาที่ปีที่ผ่านมาปีนี้ที่มันร้อนมากๆค่ะมาเทียบดูแล้วก็พบว่ามันน่าสนใจตรงที่ในส่วนที่เป็นที่ทำงานนะคะในขณะที่ข้างนอกแบบร้อนแบบร้อนสุดประหลอดแตกมันก็ยังมันก็ยังอยู่ประมาณไม่เกิน34-33อย่างเงี้ยซึ่งมันก็ณจุดนั้นตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าร้อนนะเราก็เนี่ยอัดพัดลมแล้วก็พอผ่านไอ้จุดตรงนี้มาได้อ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็ปรับเราก็ร่างกายเราก็ปรับไปตามสภาพได้อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นที่มาของการทดลองแต่ก็อย่างหนึ่งก็คือโอเคเราก็ใช้ประโยชน์จากแสงและลมให้ได้มากที่สุดโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ป้อพาเข้าไปดูส่วนที่ทำงานกันนะเราก็จะไปเจอกับคุณเจอรี่ด้วยได้ค่ะครับตอนนี้ก็มาอยู่ในพื้นที่โซนทำงานแล้วผู้ชายคนนี้คือคุณเจอรี่ก็เป็นทั้งพาร์ทเนอร์ในการทำงานเป็นสามีในชีวิตจริงด้วยค่ะทีนี้มีคำถามหนึ่งที่สนใจแล้วก็คือได้ฟังจากในรายการอื่นมาอยากถามเจอรี่คือ I heard that you said that you want everything to be disappear yes yeah when you design this house so can you tell us more about this concept Okay. I think this building shows more and more people living and born in the city. I think more than 80%. So we cannot afford the building have the context with urban surrounding. So the intention of the design, we try to everything be very clean. Everything be very simple, but simple and clean doesn't mean without function. At the same time, we want people in the city same as in the nature. So when learning from nature, if you see the nature, everything is the same. Everything look very simple and clear. So in our design, we try to keep everything look the same, but everything have a very small difference in proportion, in space, in experience. So this become our intention how we learn from nature. When you make the interior design look very simple and clear, and it's very clean,
And when we talk about the living space, do you feel like it's lack of warm or lack of cozy? Yeah. We already stay here more than 1 year, and everything okay. But one thing I feel very, very important is people can learn, people can adopt, and people must be challenged themselves. Because we living very easy, we living too comfortable. So we always say we want this, we want this, we want this. But in this design, we try to decrease this, decrease that, decrease more and more. So in this space, we learning and we grow up with the space. So for me, architect is not only do the design, but also you should feel and learning from your design. So you can see the most important in this project, everything simple, but simple doesn't mean easy. This project is very tough, very hard, because it looks simple. Then you have to hide lighting, you have to hide air count, and you have to hide AEP equipment. So as the result, we feel simple, but it means everything already designed. When you see everything is designed, then you feel it's without design, and this is the best result. without the design, but actually all of the thing is in our arrangement, our planning. อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ lighting design ที่ถามเจอรี่ I want to know about the lighting design. So for the lighting, we want the working space more bright, because this space is linking two sides, and we want this space similar as outside. So we make the working space, which is the first floor, more bright, more white, and the second floor is the living space, and you only can see outside from the small window. It's about the privacy, but it's also about how the space encloses you. So the second floor is more warm, which is yellow. We want to feel the home feeling. Yeah, so in the lighting design, we have two kinds of this intention. And of course, the lighting design, the designer is from Taiwan. Yes, and it's one of my best friends called Jenna. And she is very good designer, because her company also doing the project in Bangkok called Rosewood Bangkok. I think the importance of the light is about how switch the space, linking space and dislinking space, and transition of the space. So in our project, I feel the first thing is lighting very clean. Yeah, you didn't see any cable of the lighting. And second is each of the light, they are very independent. So you can feel the space is independent, but at the same time they also linking together as the whole. พอเราได้ทำงานกับคุณเจนน่าค่ะเราก็จริงๆหลายๆงานมีงานอื่นด้วยเนาะที่เราได้ทำงานกับเขาเราก็พบว่าการออกแบบแสงณปัจจุบันตอนนี้มันมีความสำคัญมากสำหรับในสเปซเองหรือว่านอกอาคารเองมันช่วยเสริมความรู้สึกของตัวอาคารแล้วก็นอกจากมันจะฟังก์ชันในการใช้งานแล้วเนาะเรื่องความสว่างอะไรเงี้ยแต่มันในขณะเดียวกันมันก็ช่วยทำให้ตัวอาคารมันมีเรื่องราวมากขึ้นซึ่งจริงๆเขาก็คือทำงานจากที่ไต้หวันเลยด้วยเขาจริงๆเขาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้แต่เป็นคนไต้หวันแต่เวลาทำก็คือเขาก็สามารถจินตนาการได้ว่าจากตำแหน่งตรงนี้ความสว่างอะไรต่างๆเนี่ยแต่โดยที่ไม่ได้มาดูที่จริงด้วยโอเคครับlast question that I want to ask you, how do you feel when you stay in Thailand, and do you have any plan in the future?
That's a big question. Yeah. Firstly, I feel stay in Thailand is very, very comfortable. If compare, I stay in China, even Taiwan or Japan, and even in Europe. People very friendly, and people very easygoing. So during this condition and this background, if you want to do something new, it's very hard because people doesn't want challenge. Life is comfortable. Yeah. So they don't want to get out of safe zone, something like that. Yes. Some people challenge because they are rich. But I think more than 80% of Thai people, they work pretty hard. Yeah. And the quality of life is pretty worse. So this space is not only for us. I think it's also can show more than 80% of Thai people. How can they looking forward for themselves in next generation? โอเคก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีนะแล้วก็มันก็เป็นมุมมองจากคนนอกที่เขามองเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ก็คิดเหมือนกันว่าอย่างพี่เคยไปของเอกาอาร์คิเทคเขาก็เป็นเนี่ยรีโนเวทลักษณะของทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อย่างนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็น่าจะเป็นต้นแบบให้คนเห็นว่าจริงๆในแบบเดิมๆที่เราเคยอยู่เคยเป็นมาอย่างเงี้ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจแหละว่ามันด้วยลักษณะนิสัยของคนไทยอย่างที่เจอรี่เขาบอกไปเราอาจจะกลัวการปรับเปลี่ยนหรือไม่ได้อยากจะท้าทายอะไรมากอะไรเงี้ยครับ จริงๆรวมไปจนถึงการทำงานด้วยค่ะอาคารนี้หรือว่าอาคารอื่นที่เราทำอยู่เนี่ยตอนก่อสร้างเองอ่ะมันก็เราต้องใช้ความสามารถในการสื่อสารแล้วก็ปรับทัศนคติของสมมติอย่างที่พี่แค่ถามปอว่าจะทำรั้วแบบนี้ก็อาจจะมีบางสมมติเป็นผู้รับเหมาหรือเป็นใครที่เขาจะยอมยินดีทำแบบนี้หรือทดลองแบบนี้ให้นะใช่ก็ต้องหาเราก็จะสุดท้ายพอหาตั้งใจหาเราก็จะเจอพอเราออกแบบมาแล้วเราคิดว่ามันเหมาะกับพื้นที่นี้แล้วเราจะทำยังไงให้สุดท้ายมันยังเหมือนกับที่เราออกแบบไว้อันเนี้ยเพราะว่าน่าจะเป็นหัวใจหลักเลยของการทำงานในวิชาชีพเนี้ยค่ะถ้าในคอนดิชันที่มันเป็นเรื่องว่ามีบางอย่างที่อาจจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าจะทำยังไงไอ้ที่เปลี่ยนนั้นนะมันยังอยู่ในลักษณะเดิมที่เราออกแบบไว้อันนี้ท้าทายมากแหมนี่พูดเหมือนจะปิดรายการนะยังไม่ได้ขึ้นไปชั้น2เลยโอเคแต่ถือว่าเป็นการสรุปจบที่ดีแล้วก็เดี๋ยวให้คุณเจอรี่ทำงานต่อเดี๋ยวให้ป้าพาไปดูบ้านส่วนอื่นต่อนะครับ Thank you so much ครับคุณเจอรี่ and congratulations for the awards that you just received Yes, congratulations.